สวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นมีนาค่ะสวัสดีครับจอร์จนะครับรับบทเป็นทันครับไม่เห็นแก่ตัวไม่ได้เอาตัวเองเป็นหลักแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากๆความอดทนสูงแล้วก็ใจดีครับโหนี่มันบุคลิกพระเอกเลยอะใช่ปะต่างกับตัวจริงเนาะ ของมีนาเนี่ยนุ่นมีคำเดียวสวยเฮ้ยอันนั้นรู้อยู่แล้วเฮ้ยโคตรอบอุ่นเลยอะมันรวมหมดเลยอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็คงจะอยากอยู่ด้วยปะเห็นด้วยครับเห็นด้วยไม่ตัวละครอ๋อโอเคสะบัดรอผมว่าผมเปลี่ยนไปเยอะมากนะฮะผ่านมา3ปีตอนนั้นเราอายุ24ตอนนั้นเด็กทำไมต้องพูดเรื่องอายุอ่ะโอเคตัดออกก็ได้นะครับโอเคพูดได้ไม่บอกว่าเราเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าตอนนั้นคือถือว่าใหม่มากๆในเรื่องการแสดงคือทุกอย่างคือเริ่มต้นใหม่หมดเลยแล้วก็การแสดงเรียกว่าติดลบผ่านเวลามันเยอะมากก็ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันก็สามารถเอามาใช้ในการแสดงได้เยอะมากๆครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเล่าแค่ว่าทำงานรับโทรศัพท์ใครมีปัญหาเรื่องไอทีอะไรใดๆก็ตอบคำถามเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้มีแบบหันไปคุยกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานใดๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยคิดว่าวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เหงาก็คือการที่ไปส่งของเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เจอคนจริงๆได้พูดคุยแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยที่เราได้เจออาทิตย์คือเอียงค่ะอย่างที่บอกค่ะมันก็จะเป็นเรื่องของคน2คนที่มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องของอายุหรืออะไรเลยแต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้หญิงผู้ชายที่เจอกันแล้วอาจจะแบบถูกใจกันแล้วคือนอกจากอันนี้ก็ยังมีแวดล้อมไปด้วยครอบครัวที่แบบน่ารักมากๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบมันไม่เหมือนเรื่องก่อนเลยค่ะไม่เหมือนเลยคือเรื่องเนี้ยคือนุ่นร้องไห้น้อยมากคือดีใจมากเลยค่ะจริงๆนอกจากที่แฟนๆจะรอให้เรากลับมาเล่นด้วยกันเนี่ยทั้งคู่เองก็รอกลับมาเล่นด้วยกันเหมือนกันเพราะว่าก็คุยกันไว้มันก็จะมีคลาดๆกันเนอะแต่ว่าสุดท้ายก็คือกลับมาเล่นด้วยกันนะคะก็อยากให้คนที่รอนะคะก็ยังอยากให้ดูเรื่องนี้ค่ะอ๋อทำงานกับคุณครูเหรอคะ คือนุ่นเคยทำงานกับพี่กู่มาแล้วพี่กู่เป็นพลังงานบวกให้กับทุกๆคนในกองแต่ชอบจับผิดไงคือบทละครมันแบบมันยากใช่ไหมคะคือถึงแม้ว่าจะเป็นคอมเมดี้นะเรื่องนี้บทยากครับคนที่เขียนบทเขาเป็นคนที่พี่พิงน้องพระเพิ่มค่ะพี่พิงเขาค่อนข้างที่จะเล่นคำเก่งมากใช่แล้วบางทีเราเองก็เปลี่ยนคำนิดหน่อยให้พูดเข้าปากแต่ว่าบางคำเขาเล่นคำมาแล้วซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนได้พอเราแบบว่าผิดนิดนึงไม่ได้ผิดต้องใช้คำนี้คือจะเป็นเหมือนคุณครูคอยจับผิดสมมติเขาดูมอนิเตอร์ใช่ไหมคะลองเล่นไปแล้วเวลาเขาจะมีมุกอะไรให้เล่นยังไงจังหวะอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินมาบอกขอบคุณพี่กู่ที่แบบใส่ใจในทุกๆรายละเอียดมากๆค่ะบรรยากาศเนี่ยไม่เครียดเลยครับไม่เครียดเลยแล้วก็สนุกมากๆพอเป็นคอมเมดี้ปุ๊บเขาจะงานอินโทรไวส์เล็กๆน้อยๆถ้าสมมติเขากันจะใส่มุกเขาก็จะใส่มาเลยแล้วแบบเราก็จะขำกันจนบางทีจน5 4 3จนแบบแล้วก็ซึ่งตัวเรามันเป็นคนค่อนข้างนิ่งมากที่สุดแล้วมีอะไรก็เก็บไว้แล้วแต่เขาเล่นกันแบบค่อนข้างยากสำหรับผมเพราะว่าในตัวของทันมันเป็นคนที่ไม่ได้ตลกเท่าไหร่แต่บางครั้งจะพยายามอยากจะตลกแล้วพอตลกปุ๊บมันก็ต้องขำแห้งๆหรือว่าเขาเล่นมุกมาเราก็ต้องดึงตัวเองให้มันขำอะไรเงี้ยครับบางทีแบบอะไรไม่เก็ตอะไรนะใช่แล้วมันบทมันมาแบบเขาพยายามเล่นมุกแล้วเราไม่เก็ตเลยเราไม่เก็ตมุกเขาเลยอันนี้คืออะไรพี่ทำไมมันถึงตลกอะไรเงี้ยใช่ครับไม่ง่ายครับอย่างของนุ่นก็ว่ามันยากมากๆค่ะคอมเมดี้มันมีหลายแบบเนอะอย่างซิทคอมอย่างนึงหรือสไตล์ของแต่ละคอมเมดี้มันค่อนข้างแตกต่างกันคอมเมดี้ในแบบของโคตรเหงาเรา2คนมันก็แตกจากอันอื่นเนี้ยค่ะและนุ่นก็ได้ทำอะไรแบบหลายอย่างมาก10ทำไม5นี่เป็นคนตลกนี่เป็นคนสวยความหมายของคอมเมดี้เนี่ยมันอาจจะต่างกันระหว่างนุ่นกับจอร์จคอมเมดี้ของนุ่นนี่คือเราไม่ได้หมายความว่าทุกซีนเราจะคอมเมดี้แต่วันที่หรือซีนที่เขาต้องเล่นคอมเมดี้อันนั้นมันคือเขาก็ทำได้นะถูกว่าอะไรเรื่องเราว่าเราต้องให้คะแนนสูงพอสมควรเลยเราให้9เลยแล้วกันเพราะว่าเราก็ขำเขาได้เพราะเหมือนว่าดูที่มอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างดาวค่ะดาวจะเล่นเป็นเพื่อนสนิทของมีนานะคะคือจะเป็น
คนเดียวที่รู้จักมีนามากที่สุดและเขาจะเป็นเซฟโซนสำหรับเราคือเอาจริงๆมันก็แอบยากที่ไม่เคยร่วมงานกันมาเลยกันแล้ว จ มัน ริงๆดูไม่ออกเลยนะครับว่า เพิ่งรู้จักกันเรื่องนี้เลย เพราะว่าตอนนี้เข้าซีนเราก็เห็นว่าแบบ ฟุ๊บๆก็จะรับส่งกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่แบบเหมือนเพื่อนจริง ๆ เลยค่ะ ขอพูดถึงปอนกันเลยแล้วกันขอบคุณปอนมากๆแล้วก็แฟนคลับของปอนนะฮะที่ส่ง ค่ะ ฟู้ดซัพพอร์ตให้เราเกือบทุกอาทิตย์ ใช่ก็เลยแบบคุยกันว่าปอนถ้าพี่เล่นเรื่องไหนพี่อยากให้ปอนไปเล่นกับพี่ด้วยอ่ะ เลี้ยงพวกเรา ใช่ น้ำใจ ค่ะ จ ข ริ อบ งๆ คุณ นะครับ มากๆนะคะ แจนก็น่ารักเขาคือ number one ของ GMMTV นะฮะผมพูดถึงนี้เสมอ สวยเขาสวย เขาเก่งเขาเก่ง ค่ะเจ้าหญิงก็เด็กน้อย 8 เอง เด็กก็สดใสเลยค่ะมันก็แบบบางทีก็ทำให้เราเหมือนแบบย้อนไปถึงตอนเราเด็กๆ เราเป็นยังไงอะไรเงี้ย สำหรับเราก็คือการได้เล่นกับพี่นุ่นนี่แหละครับทุกครั้งที่ได้เข้าซีนกับพี่นุ่นก็รู้สึกว่ามันสนุกมาก ความสนุกของนุ่นเนี่ยคือกับทุกคนเลย แต่กับจอร์จเนี่ยนุ่นจะเข้าเยอะที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เวลาแต่ละซีนที่เราต้องเข้าซีนกับเขาอะยาวมากเลยอะ ไม่ง่าย มันไม่ง่ายเลยอะค่ะ แต่ แล้ว สนุกครับ บท ส มัน นุก ยาวมากๆค่ะ สนุกมาก ไม่อยากให้พลาดในทุกๆอย่างเลยนะคะ ถ้าได้เห็นเทรลเลอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยมันน่ารักอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทตัวละครทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยครับเราเองก็ตั้งใจแล้วก็สนุกกับงานมากๆ เราก็มั่นใจเลยแหละว่ามันจะออกมาดี อยากให้ทุกคนแบบคลายเหงาไปด้วยกันกำลังจะเข้าฤดูฝนแล้วอะไรเงี้ยช่วงที่ฝนตกหนักๆก็ดูซีรีส์ของเราแก้เหงากันได้ครับ ถ้าพี่นุ่นไม่ใช่โคตรเหงาพี่นุ่นโคตร น่ารักครับ ถ้าจอดไม่ใช่โคตรเหงาจอดโคตร ตั้งใจ ถ้าเอียงไม่ใช่โคตรเหงาเอียงโคตร หล่อครับ โคตรผิวดีอะ คือแบบจับเลยอะ ถ้าแจนไม่ใช่โคตรเหงาแจนโคตร สวย สวย เมื่อวานต้องให้เขา ถ้าไม่ใช่โคตรเหงาปอนโคตร กินเก่ง กินเก่งใช่ ถ้าไม่ใช่โคตรเหงาเจ้าหญิงโคตร สดใส สดใสใช่ ถ้าแกงเนี้ยไม่ใช่โคตรเหงาแกงนี้โคตร ตลก น่ารักเลย ฝากติดตามซีรีส์โคตรเหงาเราสองคนทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นนะคะ ทางช่อง GMM 25 ค่ะ และดูย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 นเริ่มตอนแรก 5 มิถุนายนนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากด้วยนะครับ ฉันเป็นคนน่าเบื่อจริงแหละจะมีไหมสักคนอะที่มาตามฉัน เพราะว่าฉันน่าสนใจ มันยังอีลุงตุงนางไม่พอเนาะ แกถึงไปแอบชอบน้องชายเขาอีกอะ ความเหงาไปด้วยกันคนที่จะเปลี่ยนท้องฟ้าไปจากสีเทาคนที่จะเปลี่ยนคืนเหงาไม่ให้ลำพังจะมีจริงใช่ไหมคนที่ถูกฟ้า